เราแบบอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากให้เราทำหรือแบบเราอาจจะไม่ได้เป็นในสิ่งที่เขาอยากให้เราเป็นอะไรเงี้ยกลัวว่าแบบถ้าเขาผิดหวังในตัวเราแล้วแบบเขาก็จะเลิกรักเราหรือเปล่าไม่อยากให้แบบใครบางคนแบบมาตัดสินทั้งที่แบบเคยเห็นเราแค่แบบมุมนี้มุมเดียวอาจจะยังไม่ได้มารู้จักเราจริงๆด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็มองเราเป็นคนแบบนั้นไปซะแล้วอยากให้ลองมาแบบทำความรู้จักเราก่อนว่าแบบจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยว่าเราเป็นคนแบบแค่คนอื่นคิดเล็กคิดน้อยไงพอเห็นอะไรที่ข่าวที่มันแบบเนกาทีฟก็เอามาคิดกับตัวเองบ้างถ้ามันเป็นเรื่องที่เราต้องแก้ต้องปรับจริงๆอะไรเราก็เอามาใช้จริงๆอะไรแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริงอะไรเงี้ยคือจะบอกว่าปล่อยผ่านมันก็ไม่ได้ปล่อยผ่าน 100% เพราะบางทีแบบก็เก็บไปคิดนิดนึงอยู่ดีว่าทำไมเขาถึงพูดกับเราแบบนี้อะไรเงี้ยผมเป็นคนที่แบบน่าจะรักคนอื่นมากกว่าผมจะแคร์คนอื่นก่อนสมมุติแบบมีเรื่องอะไรแล้วค่อยมาแบบนึกถึงความรู้สึกตัวเองทีหลังมีพี่ๆแฟนคลับบอกว่าแบบนึกถึงตัวเองด้วยแบบเอาที่ตัวเองสบายใจอะไรเงี้ยพอแบบมีคนอื่นพูดว่าแบบเราก็เลยแบบมาย้อนนึกถึงว่าแบบเราก็แคร์ตัวเองแบบมากกว่านี้หน่อยก็ดีอะไรเงี้ยเขาชอบบอกกันว่าแบบเราคือสิ่งที่ทำให้เขาแบบมีความสุขแบบต่อให้ช่วงนั้นเจอช่วงแย่มาแต่พอได้มาเจอต้น First One หรือแค่ได้ดูคลิปแบบเลื่อนถ่ายฟีดเจอเนี่ยก็แบบมีความสุขแล้วจริงๆทุกคนก็เป็นอย่างนี้สำหรับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยพอเราเป็นสักความสุขหนึ่งของใครบางคนเนี่ยมันทำให้เราแบบยิ่งมันฟูลฟิลจริงเพราะเขาก็เป็นความสุขของเราเขาเป็นความสุขคุณกำลังอยู่ในรายการ Five Me และนี่คือ5สิ่งที่ประกอบเป็นเต้นคนที่เต็มที่กับทุกอย่างครับและ first one คนที่หล่อเท่ smart handsome and cool อยากดื่มอะไรสนุกๆ มีอะไรให้เคี้ยวต้องนี่เลยใหม่ป๊อปปูกลิ่นส้มและป๊อปปูกลิ่นองุ่นเคี้ยวโฮดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกปั๊บนี่แหละความอร่อยที่ถูกต้องดื่มสนุกหวานหอมสดชื่นเพราะมีมุกป๊อปกัดแล้วแตกฟินทุกคำแถมได้ประโยชน์เพราะมีวิตามินซีสูงถึง 1,000 มิลลิกรัมมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ CJ Mall และ Jiffy ทุกสาขาทั่วประเทศราคาขวดละ15 บาทเท่านั้นทำไมถึงเป็นไบโอมเมื่อกี้ของพี่เติ้ลก่อนของเต้นเหรอของเต้นคือเต็มที่กับทุกอย่างคือจริงๆเราเป็นคนที่แบบว่าสมมติว่าตอนนั้นเรามีแพชชั่นกับอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบเราจะเป็นคนที่แบบทำสุดเลยกับถ้าสมมติว่าตอนนั้นเรามีแพชชั่นนะไม่ว่ากับเรื่องงานหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้างานอ่ะเราเป็นคนแบบเต็มที่กับทุกงานอยู่แล้วทุกคนจะเห็นได้แบบว่าต่อให้วันหนึ่งเรามีแบบ2 งาน3 งาน4 งานต่อให้มันจะเป็นตั้งแต่เช้าถึงค่ำอะไรมันก็จะเป็น energy เดียวกันตลอดแบบทุกงานจะไม่ใช่แบบงานแรกโอ้โหดีดเลยงาน2เริ่มดรอปลงแล้ว3 4ดรอปลงจนไม่มี energy เราจะแบบเต็มที่กับทุกงานอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ถ้าเป็นเรื่อง passion อย่างที่บอกว่าสมมติช่วงนี้กำลังสนใจแบบมีช่วงหนึ่งผมสนใจเรื่องหุ้นอะไรเงี้ยเราก็จะแบบไม่เชิงศึกษาเราจะเป็นคนที่แบบเปิดดูคลิปหรือว่าหาหนังสือมาให้เราแบบรู้เยอะที่สุดเราแบบว่าเวลาเราสนใจอะไรเราก็เลยแบบอยากรู้ลึกๆจริงๆอะไรแล้วช่วงนี้สนใจอะไรช่วงนี้เหรอช่วงนี้สนใจนาฬิกาใช่แต่ว่ายังไม่มีเวลาที่แบบไปนั่งดูขนาดนั้นหมายถึงว่านั่งดูว่าแต่ละรุ่นเป็นยังไงแต่ละแบรนด์เป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็แค่ดูคร่าวๆเฉยๆมันแล้วแต่ช่วงชีวิตมากบางช่วงวัยรุ่นเงี้ยสนใจเสื้อผ้าแบบวินเทจอะไรมากรองเท้าสนีกเกอร์อะไรเงี้ยก็จะแบบดูเลยว่าช่วงนี้รุ่นไหนมาราคารีเซลเป็นยังไงราคารีเทลเป็นยังไงหาซื้อจากไหนได้ทำไงให้เราได้ราคาที่ถูกที่สุดมาอะไรเงี้ยใช่แล้วหนูล่ะจ๊ะ First One คนที่หล่อหล่อเท่ smart and handsome and cool ทำไมคือมันก็ตามคำเลยผมหล่อก็ให้หน้าเป็นคำตอบของจริงอะเท่ smart handsome and cool พี่เติ้ลเห็นด้วยไหมได้ครับแล้วแต่เขาเลยครับไม่ดีนะ ทีนี้เรามารายการนี้เนี่ยเราออนช่วงวาเลนไทน์วาเลนไทน์ค่ะอยากให้ทั้งคู่พูดถึงนิยามความรักของแต่ละคนหน่อยนิยามมองแบบไหนครับผมก่อนแล้วกันความรักของผมมันคือความสบายใจมากกว่าแบบอยู่กับใครแล้วมันรู้สึกสบายใจรู้สึกแบบเป็นตัวเราเองได้โดยที่แบบเราไม่ต้องฝืนอะไรเงี้ยถ้าเราอยากอยู่กับใครสักคนไปนานๆการที่แบบเราสบายใจกับในการอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นแบบสิ่งที่สำคัญที่สุดละถ้าสมมติว่าอยู่ไปแล้วมันต้องทำในสิ่งที่มันไม่ใช่เราไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเป็นระยะเวลานานๆนะถึงวันหนึ่งมันก็คงแบบ
มันก็คงไม่ไหวอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งนิยามความรักสำหรับผมน่าจะเป็นการให้มากกว่าให้โดยที่แบบเราไม่ได้หวังอะไรแบบตอบแทนกับพ่อแม่เราก็พยายามทำให้เรามีทุกวันนี้ได้โดยที่เขาก็ไม่ได้หวังด้วยซ้ำว่าวันหนึ่งลูกโตมาต้องกลับมาเลี้ยงเขาอะไรเงี้ยเขาไม่เคยบอกว่าส่งลูกไปเรียนสูงๆนะเดี๋ยวอยากให้ทำอาชีพนี้นะเพื่อแบบเดี๋ยวโตไปจะได้มาเลี้ยงดูพ่อแม่จะไม่เคยแบบพูดอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นตัวเราเองที่ถ้าเราแบบสามารถทำให้เขาสบายได้มันก็เป็นสิ่งที่แบบเราอยากทำมากๆอะไร มองการให้มากกว่าการรับ ใช่หนูล่ะ สำหรับผมนะฮะความรักคล้ายๆกับพี่เติ้ลเลยครับผมรู้สึกว่าสมมุติถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยความรู้สึกมันจะบอกเอง เราไม่ต้องมานั่งคิดว่าแบบเรารักเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราจะทำทุกอย่างเพื่อเขาอะอาจจะเป็นการที่แบบเวลาเราห่างกันเราแบบคิดถึงกันอะไรเงี้ยเราแคร์เขามากๆเวลาเราทำเขาเสียใจเรารู้สึกว่าแบบเรารู้สึกผิดมากๆอะไรเงี้ย ชอบอย่างหนึ่งเมื่อกี้บอกว่าเหมือนความรักจริงๆมันไม่ต้องตั้งคำถามว่าเรารักหรือเปล่า ใช่ใช่ ใช่ไหมมันจะตอบได้เองเนาะ ใช่แบบมันจะรู้ตัวเองเลยว่าเรารักเขาหรือเปล่า แต่จริงๆอะความรักมันมีหลายรูปแบบเนาะมันมีทั้งรักครอบครัวรักแฟนรักเพื่อนอะไรอย่างงี้ อยากรู้ว่าแบบนิยามของคำว่า healthy relationship ของทั้งคู่อะเป็นยังไงบ้าง ตอบก่อนได้ไหม healthy relationship healthy นี่ healthy นี่แปลว่าแข็งแรง แข็งแรง relationship แปลว่าความสัมพันธ์ healthy relationship แปลว่าความสัมพันธ์ที่แข็งแรงครับผมก็คือการที่เราเนี่ยเข้าฟิตเนสไปเพื่อออกกำลังกาย ก็มองได้นะเพราะก็เป็นความรักตัวเองรูปแบบหนึ่ง อาจจะเป็นฟิลนั้นใช่ไหมครับผมแปลถูกไหมครับพี่ อาจจะผิดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรทุกความรักมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไร ใช่ ถูก อาจจะเป็นการแบบว่าเราจะได้แบบมีกิจกรรมทำร่วมกันด้วยแล้วร่างกายเราจะได้แข็งแรงไปด้วยกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าฟิตเนสหรืออาจจะเป็นออกไปเล่นกีฬาไปตีแบดไปเล่นบาสไปทำนู่นทำนี่ ไปแนวออกกำลังกาย ไปแนวนั้น แต่ก็ได้ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องรักตัวเอง เป็นฟิลนั้น พี่เติ้ล healthy relationship น่าจะเป็นความสบายใจแหละเหมือนที่ผมบอกไปมันคือ ถ้าสมมติว่าแบบกับเพื่อนกับคนรักกับพ่อแม่อะไรเงี้ยถ้ามันอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจมันอยากทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยกันอะไรเงี้ยผมเป็นคนเต็มที่กับไม่ว่าจะเพื่อนครอบครัวหรือใครก็ตามถ้าสมมติว่าแบบผมรักเขาแล้วจริงๆผมก็จะแบบดูแลทุกคนแบบดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนก็ตามคืออย่างเพื่อนผมเนี้ยมันเป็นฟิลที่แบบว่าเราก็โตมาด้วยกันอะไรเงี้ยเวลาเรากลับไปเจอกันนานๆทีมันแบบมันแค่ได้เจอหน้ากันแค่ได้อยู่ด้วยกันมันก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยมันก็อยากทำแบบให้เพื่อนเรามีความสุขเวลาเจอเราอย่างเงี้ยกับทุกคนเลยอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันพูดไม่ถูกเหมือนกันน่าจะเป็นความสบายใจแหละครับ ไปอยู่ที่ไหนก็สบายใจกับคน กับ คน ทุก นั้น คน พอพูดถึงมุมมองความสัมพันธ์ต่อคนอื่นแล้วเราอยากพูดถึงมุมมองความสัมพันธ์ต่อตัวเองหน่อย คิดว่าเวลาคนเราเชียร์ให้รักตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วมันยากปะ คนเราเชียร์ให้รักตัวเอง เหมือนว่าแบบเวลามีคนเชียร์ว่าเฮ้ยเธอรักตัวเองเยอะๆนะอะไรเงี้ยแต่ในมุมของตัวเราเองคิดว่าจริงๆแล้วมันยากไหมคำเนี้ยที่เราจะรักตัวเอง ผมเชื่อว่าแบบในทุกๆคนอ่ะมันจะมีความแบบรักตัวเองอยู่แล้วแต่แบบมันก็แล้วแต่คนว่าแบบรักตัวเองมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยผมเป็นคนที่แบบน่าจะรักคนอื่นมากกว่า ผมจะแคร์คนอื่นก่อนสมมติแบบมีเรื่องอะไรแล้วค่อยมาแบบนึกถึงความรู้สึกตัวเองทีหลัง แต่ว่าไม่ใช่ไม่นึกถึงเลยก็ผมก็เป็นคนที่รักตัวเองเหมือนกันเวลาแบบมีพี่ๆแฟนคลับบอกว่าแบบนึกถึงตัวเองด้วยแบบเอาที่ตัวเองสบายใจอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หมายถึงแบบไม่ค่อยนึกถึงตัวเองอะไรเงี้ยแต่แบบพอแบบมีคนอื่นพูดว่าแบบเราก็เลยแบบมาย้อนนึกถึงว่าแบบเราก็แคร์ตัวเองแบบมากกว่านี้หน่อยก็ดีอะไรเงี้ยอยู่ไปแล้วเราจะได้แบบสบายใจอะไรเงี้ยใช่ครับผม อย่างเมื่อกี้บอกว่าเคยแบบแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเอง ใช่ใช่ มันทำร้ายเราอย่างไรบ้าง ถ้าสมมติมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น สมมุติเราอยู่กับแบบใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราแบบแคร์เขามากกว่าเรายอมเขาทุกอย่างแรกๆมันอาจจะยังไม่มีปัญหาแล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบเราเริ่มแบบอึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ยจนแบบมาวันหนึ่งแบบกลายเป็นว่าแบบเราทนไม่ไหวอะไรเงี้ยมากกว่า แต่ว่าเฟิร์สก็มองว่าเวลาเราฝืนบางทีเราก็ฝืนได้ไม่นานขนาดนั้น จริงๆถ้ามันเป็นสิ่งที่คนอื่นขอให้เราทำแล้วเรารู้สึกว่าสบายใจที่จะทำเราทำได้ตลอดอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่แบบบางทีเราไม่ได้สบายใจที่จะทำแต่เราแบบทำให้ได้ ถ้าเขาขอแบบนั้นตลอดเรื่อยๆวันหนึ่งเราอาจจะทนไม่ไหวเป็นฟิลเนี้ยครับ มันก็มีขีดจำกัด ใช่ ของ ใช่ มัน ใช่ พี่เติ้ลมองไงคะ คือสำหรับผมการรักตัวเองมันก็คือการแบบทำให้ตัวเองแบบน่าจะได้พักผ่อนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเรามีเวลาอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าการรักตัวเองมันก็ทำได้ง่ายอย่างแบบผมอยากไปตีกอล์ฟเพื่อให้ตัวเองมีความสุขอะไรเงี้ยผมก็ไปต่อให้วันนั้นจะเป็นแบบวันพักวันเดียวในทั้งเดือนของผมอะไรเงี้ยนะใช่แต่ว่าต่อให้มันจะเป็นแค่วันพักวันเดียวแต่
มันทำให้ผมมีความสุขไปอีกสัก2 ปีได้คุยได้เอาเรื่องนั้นน่ะมาคุยกับเพื่อนว่าวันนี้ไปออกรอบมาสกอร์ดีขึ้นหรือว่าได้ไปคุยกับเพื่อนในสนามกอล์ฟแค่นั้นอาจจะตีไม่ดีก็ได้วันนั้นอาจจะตีไม่ดีก็ได้แต่อย่างน้อยได้ไปเจอเพื่อนเพื่อได้แบบคุยได้ตีกอล์ฟมันก็เป็นเรื่องแบบที่แบบได้ทำง่ายๆหรือว่าคืนนั้นอาจจะแบบกลับไปดึกละแต่พรุ่งนี้งานเช้าแต่ขอแค่ได้ดูการ์ตูนสักตอนหนึ่งแค่ให้ตัวเองได้แบบได้ดูการ์ตูนนะวันนี้ก็ได้ดูการ์ตูนถึงจะดูไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยมันผมก็รู้สึกว่ามันก็ทำได้ถ้าสมมติว่าเราแบบอยากรักตัวเองแสดงว่าเป็นคนบาลานซ์เวลาดีเหมือนกันมองแบบนี้จะบอกว่าดีก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะว่าอย่างสมมติว่าเราต้องมาทำงาน7 โมงเช้าแต่ว่าเรากลับไปถึงห้องประมาณ5 ทุ่มกว่าละจริงๆมันก็ควรจะถึงห้องอาบน้ำแล้วนอนแต่ว่าบางทีเราแค่รู้สึกว่าวันนั้นเรายังไม่ได้ทำในพาร์ทของสิ่งที่ตัวเองอยากทำเลยอย่างเช่นเรายังไม่ได้ดูการ์ตูนเรายังไม่ได้แบบเล่นเกมสักนิดนึงหรือแบบเรายังไม่ได้แบบฟังเพลงก่อนนอนเลยอะไรเงี้ยใช่เรื่องเวลาอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่แค่อย่างน้อยได้10 นาที20 นาทีที่ให้ตัวเองมีความสุขแค่นั้นก็มีความสุขแล้วแสดงว่าเติ้ลให้ความสำคัญกับความสุขเล็กๆน้อยๆที่แบบต้องทำให้ได้ในแต่ละวันใช่ไหมพูดด้วยความที่เราอาจจะทำงานเยอะมากอะไรเงี้ยจริงๆการทำงานมันก็คือพาร์ทหนึ่งของความสุขของเราเหมือนกันเพราะว่าการได้ไปเจอแบบพี่ๆแฟนคลับอย่างเงี้ยที่ผมบอกว่าผมมี energy ทั้งวันในทุกๆงานนะมันไม่ใช่ว่าเราอยากมี energy แต่ว่าทุกคนก็ทำให้เรามี energy ด้วยเหมือนกันคือเราแบบเวลาได้ไปเจอคนเราก็ชอบเมาส์ชอบคุยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบส่วนนึงมันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วพาร์ทที่พอเราอยู่กับตัวเองเราก็อยากทำในสิ่งที่เราก็อยากทำถ้าเราทำได้อย่างนี้เคยมีโมเมนต์แบบเฟิร์สแหมเมื่อกี้ที่เล่าว่าแบบบางทีเราก็อาจจะแบบฝืนทำตามคนอื่นก็จริงก็มีครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆแบบสมมุติว่ามีบางสักคนนึงเราอยู่กับเขาแล้วเขาแบบทำดีกับเรามากๆแล้วอยู่ดีๆวันนึงอยู่ดีเขาก็ไม่คุยกับเราหรือแบบอาจจะฟีลงอนเราอะไรเงี้ยก็จะมานั่งคิดละคือเราจะเป็นคนคิดมากแล้วว่าแบบเมื่อเช้าเราพูดอะไรไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาคิดเองคือมันก็จะวนในหัวอยู่เงี้ยใช่เราก็เป็นคนที่แบบก็แคร์คนอื่นคือที่แคร์ก็คือไม่อยากให้ทุกคนอื่นน้อยใจเราก็เข้าใจเราผิดหรืออะไรเงี้ยใช่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่าหลังๆมาก็แบบบางเรื่องปล่อยได้ก็ปล่อยเพราะว่าก็รู้สึกว่าบางทีเอาเก็บทุกอย่างมาคิดมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมันก็มีแต่ทำให้เราคิดมากแล้วปกติทำงานกันเจอกันบ่อยๆอย่างเงี้ยงอนกันบ่อยไหมไม่ค่อยครับไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่งอนกันอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีอะไรแบบหลายๆอย่างที่คล้ายกันแล้วก็แบบถ้าเป็นเรื่องแบบส่วนตัวมากๆคือเราจะรู้กันว่าสมมุติว่าเขาอาจจะมีปัญหาอยู่เราก็จะไม่เข้าไปถามโดยตรงๆว่าเป็นอะไรอยู่เพื่อจี้จุดนั้นให้เขากลับมารู้สึกอีกอะไรเงี้ยแต่เราแค่แบบถ้าสมมติว่าวันนั้นเขาไม่ปกติละเราก็จะแค่พยายามทำให้เขาดีขึ้นแต่เราจะดูว่าไทมิ่งไหนมันแบบมันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่านั่นแหละครับก็ไม่ค่อยงอนกันจริงไหมจริงครับแต่ว่าถ้าแบบงอนแบบเล็กๆน้อยๆแบบแค่แบบพีเตอร์มาแบบดุใส่อะไรอย่างเงี้ยมันก็งอนแบบเล็กๆน้อยๆแบบนั้นมีบ้างไม่ก็อย่างที่ผมบอกไงผมเป็นคนแบบจริงจังทุกเรื่องด้วยความที่เราไม่อยากให้คนอื่นมาว่าเรากันเองอะไรเงี้ยเราก็แบบอะไรเตือนได้หรืออะไรบอกได้ก็อยากบอกอะไรเงี้ยแบบพอคนอื่นมาว่ามันอาจจะดูเขาอาจจะมองเรามาไม่ดีเราก็เลยไม่อยากให้คนอื่นพูดถึงน้องเราในมุมที่ไม่ดีอะไรเงี้ยโอเคทีนี้ไฟมีเนี่ยเป็นรายการที่จะชวนแชร์5สิ่งที่บ่งบอกความเป็นเราอย่างแรกค่ะคืออะไรของผมน่าจะเป็นสายชาร์จจริงๆมันคือสิ่งเดียวกันกับฉันชอบที่การที่เอาหัวมาด้วยแบบเต็มจริงๆมันคืออย่างเดียวกันนะผมนับเป็นหนึ่งคือจริงๆมันมีช่วงหนึ่งที่ผมพก power bank ตลอดเวลาแต่ว่ามันหนักเวลาหิ้วมันต้องหิ้วทั้งวันอะไรเงี้ยไม่ตอนนี้พกทั้ง2นะอยากให้รู้ว่าเมื่อก่อนพกอันนี้แล้วแต่ว่าหลังๆผมจะพกเป็นสายชาร์จที่มีสายยาวเพราะผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่สมมุติว่ามาถึงตอนเช้าแล้วแต่งหน้าผมจะพูดตลอดเลยว่าโอ๊ยแบตจะหมดละจริงเช้าอยู่นะเช้าตอนคือไม่ชาร์จผมชาร์จแต่ผมเป็นคนเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนไม่คือตอนตื่นขึ้นรถตู้ปุ๊บผมก็เล่นโทรศัพท์ละนั่งดูคลิปนู่นไถฟีดนู่นนี่นั่งดู YouTube บ้างนั่งดู TikTok บ้างนั่งดูการ์ตูนบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆมันเลยทำให้แบตมันลดเร็วหลังๆก็เลยแบบพกเป็นสายชาร์จแล้วแต่ว่าอันนี้ก็พก power bank แล้วก็จะมีเขียนข้อความด้วยคืออย่าขโมยนะ
ต้นขอ ตั้งแต่ต้นซื้อ power bank มาใช้หายไป 2 อันแล้ว เจอโปรดส่งคืนมัตติมันก็คือ ส่งของมันบอกไป เฮ้ยข้างหลังก็มี เฮ้ย เขีย ข้างหลังก็ น อันนี้เป็นพี่นัดซื้อให้พี่ผู้จัดการซื้อให้ รักลูกเติ้ล อ๋อ เอ็นดู คือผมมาซื้อ power bank หลายอันมาก แล้วคือด้วยความที่ออฟฟิศอ่ะคนมันเยอะมากบางทีลืมไว้อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นของคนนี้หรืออาจจะมีคนลืมไว้หรืออาจจะพี่เขาเก็บไปแล้วบางทีผมอ่ะมันหาไม่เจอ ก็เลยขอเขียนไว้เลยละกันเพราะทุกคนเจอทุกคนจะได้ส่งคืน มาติมัน ใช่เวลาผมไปเที่ยวอย่างเงี้ยไปเที่ยวกับออฟฟิศเป็นเอาท์ติ้งอะไรเงี้ยก็หายก็มีคือเขาไม่ได้ตั้งใจเอาไปกันหรอกนะ แต่ว่าบางทีอ่ะมันไม่มีเขียนอ่ะมันไม่รู้ว่าของใครมันคล้ายกันมันคล้ายกันของตัวเขาเอง แบบบางทีมันรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จบปัญหา เขียนขนาดนี้เอาไปก็ไม่ไหวแล้วนะ ใช่แบบนี้เพราะว่าแบตหมดเร็วครับผม แล้วพอเราเปลี่ยนมาใช้เนี่ยก็ต้องหาหัวปลั๊กดิเติ้ล ใช่ครับ ในทุกครั้งที่ไปเลย ก็คือพอช่วงมันจะเป็นอย่างนี้เวลาผมแต่งหน้ากัน2คนมันจะสลับกันแต่ง สมมุติว่าผมแต่งก่อนปุ๊บผมก็จะเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ละเพราะแต่งหน้ามันต้องโฟกัสตรงนี้มองเนี่ยเราก็จะเอาโทรศัพท์ไปชาร์จก่อนแต่ถ้าเราแต่งทีหลังปุ๊บเราก็นั่งเล่นโทรศัพท์ก่อนพอเราถึงคิวเราไปแต่งก็ไปชาร์จที่อย่างนี้แล้วเวลามันทำงานเนี่ยถ้าแบตใกล้หมดเราก็จะฝากที่ AR บอกว่าฝากชาร์จแบตหน่อยให้มันเต็ม หรือว่าในรถตู้ก็จะมีปลั๊กให้เสียบอีกคือผมไปไหน ใน ตอน ตู้ เนี้ย ในตัวตู้มีปลั๊ก มีทุกที่ อยากรู้ว่าจริงๆเป็นคนติดโทรศัพท์อะดิ ติดมากครับ แต่ว่าถ้าไม่ติดก็ไม่ติดเลยหมายถึงว่าถ้าไม่ถือก็ไม่ถือเลย แต่ถ้าช่วงไหนได้ถือโทรศัพท์มีเวลาว่างก็จะถือตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ คิดว่าทำไมตัวเองเป็นคนติดโทรศัพท์ เพราะว่า น่าจะมีหลายแอปพลิเคชันให้เล่น จริงช่วงหนึ่งอ่ะผมเล่น X ไม่เป็นเลยช่วงแรกๆอะไรเงี้ยเราก็แบบดูแต่ TikTok อะไรเงี้ยมันก็จะพอหมดฟีดแล้วก็อ่ะไม่มีอะไรเล่นละแต่พอมี X เข้ามามันมีเรื่องราวให้ตามให้ตามเยอะมากอะไรเงี้ยแบบทั้งเรื่องของเราเองด้วยเรื่องคนอื่นด้วยอะไรเงี้ย ชอบเรื่องคนอื่น เลิศตามเรื่องคนอื่นไปเลย ใช่ก็ดูแบบทุกอย่างเรื่องไม่ว่าจะเป็นข่าวผมก็ดูตอนเช้าผมนั่งผมก็เปิดดูข่าวนั่งดูฟังเสียงไปแต่งหน้าไปนั่งดูข่าวไปอะไรอย่างเงี้ย อย่างเฟิร์สวันติดโทรศัพท์ไหม ไม่เลยครับ หล่อ หมายถึงแบบวันหนึ่งผมไม่ชาร์จแบตเลย มีบางวันแบบสมมติออกมาแบตเต็มร้อยเงี้ยบางวันกลับไปแบต90แบบสมมติออกมาตั้งแต่เช้ายันกลางคืนอะแบตก็ไม่ได้แตะเลย โหดมาก ใช่ไม่ได้แตะเลยก็มีครับเวลาผมสมมติผมอยู่บ้านอยู่ห้องอะไรเงี้ยผมก็จะไม่เล่นโทรศัพท์เลยครับผมก็จะดูแต่ทีวีแบบนั่งกินข้าวนั่งกินขนมอะไรไปอะไรเงี้ยแบบก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ทิ้งไว้บ้างอะไรเงี้ย แสดงว่าเราชอบแบบอยู่กับโลกมากกว่า ใช่ โลก ใช่ นี้ เมื่อก่อนจริงๆมีช่วงหนึ่งแบบติดโทรศัพท์มากแบบต้องเล่นทุกวันเลยอะไรเงี้ยแบบก่อนนอนก็ต้องเล่นเช้าตื่นมาก็ต้องเล่นอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่ามันแบบไม่รู้ผมรู้สึกว่าผมอะพอเล่นแล้วสายตาแบบยิ่งอันนี้ขึ้นแล้วผมเล่นโทรศัพท์แล้วผมชอบปวดหัว โดยเฉพาะแบบเวลาแบบเล่นบนรถอะไรเงี้ยเหมือนที่พีเติ้ลเล่นอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยเล่นบนรถเท่าไหร่เลยใช่ครับผมเวลาจะเล่นบนรถก็แบบเปิดมาโรงงานอะไรเงี้ยแล้วก็ปิดไปเลยครับเพราะผมเป็นคนแบบปวดหัวง่ายด้วยใช่ครับผม แล้วเต้ลไม่ปวดหัวเหรอ เมื่อก่อนอะปวด แล้วตอนเนี้ย ไม่ปวดแล้วมันน่าจะชิน อ๋อ โอเค พอพูดถึงโซเชียลอย่างเงี้ยทั้งเติ้ลทั้งเฟิร์สวันเลยคิดว่าแบบเสพโซเชียลเยอะอะส่งผลต่อสุขภาพไหม ถ้าเป็นส่งผลไหมถ้าเป็นแบบดราม่าอะไรเงี้ยก็มีนิดนึงแหละ เพราะอย่างที่บอกว่าเราเป็นคนแบบแคร์คนอื่นแบบคิดเล็กคิดน้อยเงี้ยก็เอามาคิดกับตัวเองบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าก็รักตัวเองด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเห็นอะไรที่ข่าวที่มันแบบเนกาทีฟบ้างอะไรเงี้ยเราก็ถ้ามันเป็นเรื่องที่แบบเราต้องแก้ต้องปรับจริงๆอะไรเราก็เอามาใช้จริงๆอะไรแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริงอะไรเงี้ยคือจะบอกว่าปล่อยผ่านมันก็ไม่ได้ปล่อยผ่าน 100% เพราะบางทีแบบก็เก็บไปคิดนิดนึงอยู่ดีว่าทำไมเขาถึงพูดกับเราแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็มีนิดนึงแต่ว่าก็พยายามแบบปล่อยผ่านอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็รู้แหละว่าแบบจริงๆในแบบในโซเชียลมันก็ใครก็พูดอะไรก็ได้อะไรเงี้ยก็อยากให้หลายๆคนแหละทุกคนแหละแบบเสพสื่อโซเชียลก็ใช้จักรยานในการรับชม โอ้ยจะยายไม่ถูกด้วย แต่เราก็เป็นคนแบบเก็บมาคิดแต่ก็พยายามปล่อยผ่านในเรื่องที่มันไม่จริง เราเฟิร์สคิดยังไงอะ จริงๆ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมแบบไม่ค่อยติดโซเชียลครับผมเพราะว่าแบบอย่างที่บอกไปว่าเมื่อก่อนผมติดมากอะไรเงี้ยแต่พอแบบไปเลื่อนดูเยอะๆอะไรเงี้ยบางคนก็แบบออกมาพูดแบบไม่ดีอะไรเงี้ยทั้งที่มันไม่จริงอะไรหลังๆมาเราก็เลยแบบไม่อยากรับรู้เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ไม่ค่อยเล่นใช่แต่ว่าถามว่ายังเล่นไหมเขาก็จริงๆก็ยังเข้าไปอ่านอยู่ตลอดเลยครับผมด้วยความที่แบบเราแบบเลื่อนแบบดูอะไรอย่างงี้ถ้าฟีดมันเป็นแบบนั้นแล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นอยู่ตลอดอะไรเงี้ยทุกวันนี้เราเข้าไปเราก็เจอตลอดอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามันก็จะบอกว่าชินก็ไม่ชินแต่ว่าเราก็เลือกได้แล้วกันครับเลือกอ่านแต่แบบอะไรที่ดีๆอะไรเงี้ยใช่ครับ แต่บางทีเวลาถึงแม้เราจะเลือกแต่บางทีมันก็จะเห็นอยู่ มันก็เห็น ใช่ปะ ก็เราก็พยายามแบบถ้ามันไม่จริงเราก็แบบทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอะไรเงี้ยใช่ก็ปล่อยผ่านไปครับผม ทีนี้พออยู่ในวงการเนี้ยคิดว่าแบบรู้สึกยังไงบ้างเวลามีคนเข้ามาเหมือนแบบอยากรู้เรื่องส่วนตัวหรือว่าแพร่กระจายข่าวต่างๆ ที่บอกว่าเราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆในแบบหลายๆแอปแต่ละคนบางทีมันไม่ต้องยืนยันตัวมันก็สามารถเล่นได้อะไรเงี้ยแบบคือพอมันไม่ได้ยืนยันตัวแล้วมันเป็นโปรไฟล์แบบรูปอาจจะเป็นรูปเราเอาไปพูดแบบอะไรไม่รู้อะไรเงี้ยจริงๆก็อยากให้เชื่อจากสิ่งที่เราเป็นคนพูดเองดีกว่า เพราะว่าจริงๆเรื่องส่วนตัวของเราอ่ะบางทีคนที่รู้มันก็มีแค่เรากับคนครอบครัวหรือแบบจริงๆคนที่เรารักอะไรเงี้ยใช่นั่นแหละครับก็อยากให้แบบทุกคนเชื่อแบบจากเราอะไรเงี้ย ก็เหมือนกันครับผมแบบว่าไม่อยากให้แบบใครบางคนแบบมาตัดสินทางที่แบบเคยเห็นเราแค่แบบมุมนี้มุมเดียวอะไรเงี้ยครับอาจจะยังไม่ได้มารู้จักเราจริงๆด้วยซ้ำอะไรเงี้ยก็มองเราเป็นคนแบบนั้นไปซะแล้วอะไรเงี้ยว่าแบบเราเป็นคนไม่ดีหรือแบบเราแบบไปทำอะไรแบบไม่ดีอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่เราคือเราไม่ได้มีแบบเจตนาอะไรไม่ดีเลยแบบสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยใช่ก็แบบอยากให้ลองมาแบบทำความรู้จักเราก่อนว่าแบบจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยใช่ครับ ทีนี้เรารับมือยังไงอ่ะพอแบบมันเลี่ยงไม่ได้รับมือกับจิตใจตัวเองยังไง ก็เหมือนที่บอกผมก็ไม่ ก็ไม่เล่นเลยจบ แล้วก็แบบเอาเวลาไปแบบทำสิ่งที่ตัวเองมีความสุขอย่างอื่น เพื่อให้มันไม่คิดแต่ถามว่ามันไม่คิดไหมมันก็คิดอยู่ดี แต่มันก็อาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เราไปโฟกัสกับสิ่งนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม เต้นล่ะ ผมก็น่าจะเป็นการไม่เข้าไปอ่าน แต่ก็เข้าไปอ่าน แปล ก็ พยายามไม่เข้าไป พูด อ่าม าน กมายความหมายอ่าน ผมก็เป็นเหมือนกันว่า ก็คือก็ไม่เข้าไปอ่านแต่สุดท้ายก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอ่าน ใช่เหมือนรู้ตัวแล้วก็แบบลืมตัว มันชอบอ่าน เป็นเหมือนกันนะ ใช่ไหมมันสุดท้ายมันก็แบบบางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้ก็อ่านจนชิน ก็คือถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆอ่ะผมขออ่านทุกอันด้วยกันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคพอมันแบบเริ่มโอเคละเริ่มแบบเราอ่านไปเยอะๆแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมันไม่จริงอ่ะก็ ก็ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนแบบถ้ามันไม่ก็ช่างพยายามช่างมันแต่สุดท้ายเก็บมาคิดนะนิดนึงต่อให้มันนิดนึงมันก็ถือว่าเก็บมาคิดแต่สุดท้ายก็ได้แต่บอกว่าช่างมันแล้วก็ไปเล่นเกมกับเพื่อนนั่งคุยกับเพื่อนไม่ก็นั่นแหละออกไปตีกอล์ฟ แต่ดูเติ้ลปล่อยวางเร็วอ่ะ ใช่ เป็นคนปล่อยวางเร็ว เป็น ใช่ ค ปะ นปล่อยวางเร็วมาก แต่ถ้ารู้สึกก็จะแบบอิโมชันอลมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาเต้นงอนอะไรเงี้ยเต้นงอนเป็นคนงอนคนแป๊บเดียวคือถ้าแบบจบแล้วก็คือจบเลยหายก็คือหายเลยไม่เคยจะเอาเรื่องนั้นกลับมาพูดซ้ำอีกต่อให้มันจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆก็ตามเนี่ยแต่ผ่านแล้วก็คือจบก็คือจบ อย่างเฟิร์สปล่อยเร็วไหม ถ้าสำหรับผมนะมันแล้วแต่เรื่องมากกว่าครับใช่ถ้าสมมติมันเป็นเรื่องแบบอะไรแบบที่มันเล็กน้อยที่แบบเราไม่ได้โกรธมากแต่เราถามว่าเรารู้สึกไหมก็รู้สึกอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ได้มีอะไรมากเราก็พยายามแบบช่างมันกันก็พยายามแบบปล่อยไปแต่ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่มากๆอ่ะสมมติแบบมีคนคนนึงนะทำผิดกับเราสมมติเป็นเพื่อนเราใช่ไหมแล้วแบบเขาอาจจะแบบมาแบบหักหลังเราหรืออะไรเงี้ยแบบยืมเงินแล้วไม่คืนอะไรเงี้ยแต่พอแบบตอนแรกเราก็แบบ พี่โกรธเลย พยายามช่างมันอะไรเงี้ยก็แบบแต่แบบพอแบบ พี่ปะ ย้อนไป พี่ปะ อ๋อเฉลยตรงนี้ แต่พอเรานึกย้อนไปเราก็รู้สึกว่าแบบก็เขาก็ยังมาทำแบบทำกับเราแบบปกติเนาะทั้งที่แบบเขายืมเงินเราไปหรือแบบเขามาทำอะไรให้เราโกรธทั้งเรื่องใหญ่มาก โกงเงินผ่านรายการ ๆ ไม่ใช่แค่ไม่ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆยกตัวอย่างเฉยๆใช่ครับมันเป็นแบบฟิลเนี้ยมันไม่ได้แบบปล่อยได้ขนาดนั้นถ้ามันเป็นเรื่องที่มันแบบมันพอมันเห็นหน้าเขาแล้วมันก็นึกถึงเรื่องนั้นอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามแบบทำปกติเลย ก็เป็นแล้วแต่เรื่องที่มันกระทบใจ แล้ว เนาะ แต่เรื่องใช่ครับผม โอเค ทีนี้ไฟท์มีอย่างแรกของเฟิร์สคืออะไร ครับผม ครับ อย่างแรกของผมเลยคือ นี่ช่วงนี้ชอบใส่กำไรหิน น่าจะมีเป็น 10 เส้นเลยครับผมคือผมใส่มาประมาณแบบปี 2 ปีแล้วมันจะมีกำไรหนึ่งที่แบบพระอาจารย์ให้มาพระอาจารย์จากเชียงใหม่ แล้วทีนี้ผมทำหายครับ ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วก็เลยแบบพระอาจารย์ก็ให้มาใหม่เส้นหนึ่งก็อยู่ในกระเป๋า แล้วก็แบบ
ทีนี้ก็กลายเป็นแบบใส่จนแบบมันเหมือนเป็นความสบายใจว่าแบบเราใส่กำไรหินนี้แล้วแบบเราสบายใจอะไรเงี้ยแบบไม่ว่าจะแต่งตัวยังไงใช่เป็นกำไรมูทุกเส้นเลยครับที่ใส่ก็มีเป็น10เส้นเลยแล้วก็สลับใส่เอาว่าวันนี้อยากใส่เส้นนี้วันนี้อยากใส่เส้นนี้อะไรเงี้ยครับผมก็อันนี้ก็มีพี่แฟนคลับซื้อให้บ้างแบบพี่เขาไปมูมาให้จากวัดอะไรเงี้ยจากแบบวัดต่างประเทศอะไรอย่างงี้ก็มีครับผมเราก็รู้สึกว่าเราใส่แล้วเราสบายใจวันไหนไม่ใส่มันกลายเป็นว่าเราแบบมันไม่ได้ต้องไปผมขอเดินไปหยิบกำไรมาใส่แป๊บนึงมันกลายเป็นแบบไม่สบายใจไปซะแล้วอะไรเงี้ย อยากรู้ว่าสิ่งนี้มอบความสบายใจให้เฟิร์สในช่วงเวลาไหนบ้างยกตัวอย่างเลยไหม จริงๆก็ช่วงเวลาที่ออกมาข้างนอกครับเรารู้สึกว่าแบบผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละกำไรช่วยอะไรแต่เรารู้สึกว่าแบบเขาจะช่วยคุ้มครองเราจากสิ่งไม่ดีอ่ะแล้วก็แบบเขาจะช่วยให้เราแบบเราอาจจะโชคดีหรือแบบอาจจะทำให้แบบดูดีมีเสน่ห์ขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็เรารู้สึกไปเองว่ามันแบบนั้นมันเป็นความสบายใจเรามากกว่าใช่ครับผม มีวันไหนที่รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราเห็นอันนี้แล้วรู้สึกดีขึ้นมั้ง เองก็ มันก็ทุกวันเนี่ย ทุกวันเลยเหรอ ถ้าเราไม่ใส่เราก็จะแบบอุ๊ยมันรู้สึกไม่สบายใจเราสมมติวันไหนเราลืมใส่อย่างเงี้ยแล้วเรารู้ตัวเราก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยตายแล้ววันนี้ลืมใส่กำไรอะไรเงี้ยแล้วมันกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยวันนี้จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่านะเราจะแบบเกิดอุบัติเหตุไหมนะ เราไม่มีกำไรช่วยคุ้มครองเราอะไรเงี้ยใช่ครับ จริงๆเราเป็นคนกังวลง่ายไหม ง่ายนะแบบผมเป็นคนแบบขี้กลัวไม่ว่าจะแบบกลัวคนไม่รักหรือแบบกลัวทำให้คนที่แบบรักเราผิดหวังยิ่งแบบตอนนี้แบบมีแบบคนมารักเราเยอะๆอะไรเงี้ยเรากลัวทำให้เขาผิดหวัง อยากให้เล่าถึงอาการที่บอกว่ากลัวคนไม่รักให้ฟังหน่อยได้ไหม ก็เหมือนที่บอกไปครับการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งมันแบบอาจจะไปกระทบกับใครหลายๆคนอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะคิดตลอดว่าแบบแล้วถ้าสมมติถ้าเราทำแบบนี้ไปแล้วแบบเขาจะมองเราแบบเปลี่ยนไปไหมอะไรเงี้ยเขาจะแบบผิดหวังในตัวเราไหมเพราะว่าเราแบบอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาอยากให้เราทำหรือแบบเราอาจจะไม่ได้เป็นในสิ่งที่เขาอยากให้เราเป็นอะไรเงี้ยกลัวว่าแบบถ้าเขาผิดหวังในตัวเราแล้วแบบเขาก็จะเลิกรักเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ครับ บาลานซ์ความกลัวยังไงนอกจากใส่ของมูแล้วเนี่ย เมื่อก่อนก็ไม่ได้ครับ หมายถึงแบบก็คิดอยู่อย่างนั้นตลอดใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีพี่ๆแฟนคลับคอยบอกตลอดว่าแบบแบบเป็นตัวเองได้เลยแบบไม่ว่าผมจะเป็นยังไงแบบเขาก็จะรักแล้วก็แบบซัพพอร์ตผมเสมออะไรเงี้ยผมก็แบบเอาคำของพี่ๆแฟนคลับมาแบบใส่หัวผมก็ใช่ แสดงว่านอกจากของมูแล้วจริงๆแฟนคลับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา ใช่ครับ ก็คือแฟนคลับเป็นของมูเตลูของ เป็นเหมือนแบบผมมองเป็นครอบครัวเป็นครอบครัวเป็นเซฟโซนแบบอย่างที่ผมบอกก็เวลาไปเจอพี่แฟนคลับแล้วก็แบบได้ energy ตลอดอะไรเงี้ยแบบมันเป็นเหมือนความสบายใจของเราใช่ถ้าวันไหนไม่ได้เจอพี่แฟนคลับมันก็รู้สึกแบบเหงานิดนึงแบบมันคิดถึงอะไรเงี้ย โอ้เอ็นดู ใช่ อยากให้เล่าความน่ารักของแฟนคลับให้ฟังหน่อย โอ้จริงพี่ๆแฟนคลับก็น่ารักครับผมน่ารักแบบทุกอย่างเลยไม่ว่าเราจะทำอะไรพี่ๆเขาก็จะแบบซัพพอร์ตแบบสมมุติเราทำอะไรเล็กๆน้อยๆพี่เขาจะแบบน่ารักอะไรเงี้ยแบบก็พี่เขาแบบน่ารักมากๆแบบสมมติเราตื่นเช้าหรือวันนั้นเราอาจจะไม่ได้นอนเลยอะไรเงี้ยสมมติแบบมีงานตอนเช้าแล้วแบบเราดูงงๆพี่ๆเขาก็จะช่วยบูสต์จนกว่าเราจะแบบตื่น หรือว่าแบบวันนั้นเราไปเจอเรื่องอะไรมาไม่ดีพี่ๆเขาก็จะช่วยแบบให้กำลังใจอยู่ตลอดบอกว่าแบบสู้ๆนะแบบพี่เขาก็จะคอยอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยตลอดแบบ เอ็นดู น่ารักมากๆครับ ครับผมความน่ารักของทุกคนใช่ไหมครับคือผมเป็นคนถ้าแบบชอบใครหรือแบบรักใครผมจะชอบแกล้งพี่แฟนคลับก็จะรู้ว่าผมชอบแกล้งแฟนคลับ แฟนคลับ แกล้งทุกอย่างที่แกล้งได้เขาขอให้ผมทำอะไร ผมก็จะขอให้เขาทำแบบนั้นกลับไปเขาขอให้ผมทำท่านี้ ผมก็จะขอให้เขาทำท่านี้คืนใจผมเหมือนกัน คือเขาชอบบอกกันว่าแบบเราคือสิ่งที่ทำให้เขาแบบมีความสุขแบบถ้าต่อให้แบบช่วงนั้นจะเจอเรื่องแย่ๆมาอะไรเงี้ยเขาก็จะมาแบบบอกว่าต่อให้ช่วงนั้นเจอช่วงแย่มาแต่พอได้มาเจอตั้ง first one หรือแค่ได้ดูคลิปแบบเลื่อนถ่ายฟีดเจอเนี่ยก็แบบมีความสุขแล้ว จริงๆ ทุกคนก็เป็นอย่างนี้สำหรับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยพอเราเป็นสักความสุขหนึ่งของใครบางคนเนี่ยมันทำให้เราแบบยิ่งมันฟูลฟิลจริงๆ เพราะเขาก็เป็นความสุขของเรา เขาเป็นความสุขใช่เพราะทุกคนแบบน่ารักมากคือ ต่อให้จะงานติดกันทุกวัน
หลายๆคนก็พยายามมาหาเราที่มาเจอได้ หรือว่าบางคนอยู่ไกลมากๆอะไรเงี้ยต่างประเทศต่างหรือจังหวัดที่ไกลมากๆบางคนนั่งรถทัวร์มาด้วยซ้ำนั่งรถไฟมาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอาจจะดูเล็กน้อยแต่ว่าสำหรับเรามันแบบยิ่งใหญ่มากเลยอะไรเงี้ย แล้ว energy เขาดีกันด้วยเนาะ ดีมาก ทุกคน คนแบบ feel good มา ยิ้ม แล้วอะ ให้แล้วก็แบบกรีดให้อะไรเงี้ยคอยเล่นกับเราอยู่ตลอดใช่ครับ น่ารักเนาะ ใช่ โอเค อย่างที่ 3 ค่ะ เป็นลูกอมแต่ว่ามันอาจจะติดแบนจริงลูกอมอะไรก็ได้ท่านเป็นคนที่แบบว่าไม่อยากให้เวลาคนอื่นเจอเราแล้วมันแบบบางทีมันแบบใช้ชีวิตมาทั้งวันอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามีกลิ่นปากอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราแบบดูไม่ดีอะไรเงี้ยคือมันเราชอบความสะอาดแหละพอเราได้อยู่ตรงที่จุดที่มันแบบสะอาดมันก็ทำให้เราสบายใจไปด้วยเวลาอยู่ตรงนั้น แปลว่าเหมือนที่ติดลูกอมเพราะว่าจริงๆแล้วเราชอบคุยกับคนอื่นด้วยปะ ด้วยชอบเมา เนาะชอบเมาส์ ชอบเมา แล้วเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง ใช่ ก่อน ใช่ คุยกับคนอื่น ใช่ ปกติชอบเมาส์กับคนอื่นเรื่องอะไรบ้าง โอ้โหมันแล้วแต่คนน่ะคือถ้าเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็จะเมาไปเรื่อยเลยสมมติว่าวันนั้นมีท็อปปิกสักอย่างหนึ่งผุดขึ้นมาจะเป็นอยู่ดีก็พูดเรื่องสมัยเรียนเราเคยไปทำอันนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะพูดเรื่องนั้นนะวนอยู่เงี้ยสมมุติว่าเป็นเพื่อนผู้ชายเนาะถ้ามันมีท็อปปิกเดียวต่อให้เรื่องนี้มันจะเคยพูดกันมาแล้วเมื่อแบบวีคที่แล้วเดือนที่แล้วแต่พอมันพูดใหม่มันก็สนุกเหมือนเดิมหรือว่าถ้าเป็นแบบครอบครัวอย่างเมื่อเช้าก็โทรหาแม่อะไรเงี้ยก็คุยเมาไปเรื่อยแบบป้าไปไหนวันนี้ป้าไปไหนไปตีกอล์ฟไปตีกอล์ฟอีกแล้วอะไรเงี้ยทั้งที่เมื่อวานก็คุยกันว่าป้าไปไหนไปตีกอล์ฟอีกแล้วก็คุยเรื่องเดิมๆมาแล้วแต่คนอะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วอย่างกับเฟิร์สนี่เมาส์กับเฟิร์สปะ กับเฟิร์สก็เมาเป็นแบบมันแล้วแต่ว่าตอนนั้นไม่คุยท็อปิก เปลี่ยน อะไร เรื่องไปเรื่อยเลย ใช่ครับแบบอย่าง ว่า เรื่องอะไรดี กินเลย สักนิดนึงแล้วกันอันนี้เย็นนะก็กินลูกอมในรายการได้ไหม กินเลยตอนนี้ต่อ อาจจะเป็นช่วงนั้นอินเพลงอะไรบางคนแล้วคนหนึ่งร้องขึ้นมาอะไรก็นั่งร้องด้วยกัน มันเย็นใช่ปะ ตลอดเวลา ใช่ คือด้วยความที่เราอาจจะไม่ค่อยไปถามตรงๆว่าแบบวันนี้เขาจะทำอะไรจะไปไหนอะไรเงี้ยมันเลยจะเป็นแบบท็อปิกที่อยู่ดีๆตอนนั้นก็เกิดอะไรขึ้นโมเมนต์นั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มานั่งคุยกัน แต่ปกติจะเมาแค่กับคนที่สบายใจปะ ใช่ครับใช่แต่กับคนที่เพิ่งเคยเจอก็เมา จริงเหรอ ใช่คือ มันมีงานหนึ่งล่าสุดไม่งานหนึ่งคือมันเป็นงานที่ผมไปเจอกับพี่เตตะวัน แล้วผมไม่เคยคุยกับเขามาก่อน แต่ว่าวันนั้นเพื่อนยืนแบบใกล้กันพอดี แล้วก็เหมือนเขาก็หันมาคุยกับเรามาถามก็ยืนคุยยาวเลยทั้งที่เป็นครั้งแรกที่แบบเจอกันอะไรเงี้ยก็คุยจนแบบหลายๆคนคิดว่าอ้าวรู้จักกันเหรอทำไมมาแฟดกันจังอะไร จ เงี้ย ริงๆก็คือ เพิ่ง รู้จัก คุยกัน คือเราแบบถ้าสมมติว่าเรารู้สึกแบบดูอยากคุยกับเขาจังเลยเงี้ยเราก็จะคุยกับเขายาวเลย ผมเป็นคนชอบเมามาก การเมานี่สนุกไงบ้างตอน มันเหมือนเราได้แชร์อะแล้วเขาก็ได้แชร์ ไม่ใช่แชร์ชีวิตช่วงนั้นด้วยแชร์ว่าเฮ้ยเอานี่เหรอเราเคยเจอกันตอนนั้นเหรอแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้มันกลายเป็นเรื่องแบบอยู่ดีก็พูดเรื่องความชอบของตัวเองไปหรือเขาก็พูดความชอบของตัวเองมาหรืออะไรเงี้ยหรือแบบเขารู้จักเราได้ยังไงเรารู้จักเขาได้ยังไงแบบ เหมือนมันได้แชร์มุมมองอะไรบางอย่างด้วย ใช่เหมือนพอเราได้คุยกับสิ่งที่มันแบบเราชอบอะไรเงี้ยชอบเหมือนกันเงี้ยอย่างสมมติว่าเฟิร์สอาจจะแบบชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้อยู่พอดีแล้วเราก็ดูอยู่พอดีก็คุยกันตอนนั้นเลยว่าชอบตอนนั้นเนาะตอนที่แบบพระเอกมันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยพอมันแบบเป็นเรื่องที่เราชอบเหมือนกันมันก็เมากันได้ยาว แต่ว่ามองว่าการเมามันก็พาเราไปเจอสิ่งดีๆ ใช่ เนาะ ใช่ เฟิร์สขี้เมาปะ ผมชอบเมาส์ครับถ้าไม่มีเมาส์เนี่ยคือมันจะเล่นเกม ไม่ใช่คนละเมาส์ เล่นคีย์บอร์ดอย่างเดียวไม่ได้เราเล่นครับพี่ชอบเมาส์ไหมมันแล้วแต่ ไม่แต่เขาชอบเมาส์กับแฟนคลับมาก ทุกวันนี้คือเวลาแบบเลิกงานช้า สมมติว่างาน5โมงอ่ะเราจะเลิกประมาณ6โมงถ้าสมมติว่างานไหนที่สามารถเทคไทม์ได้แต่ไม่ต้องไปไหนต่อแล้วพื้นที่นั้นแบบคือด้วยความช่วงเนี้ยเวลาเราไปทำงานที่ไหนครับคือบางทีพี่กาดเขาจะแบบจะสติ๊กมากๆว่าแบบอาจจะยืนตรงนี้ไม่ได้นะ อาจจะยืนนานไม่ได้นะ หรือว่าอาจจะแบบไปตรงนี้ไม่ได้จริงๆทั้งที่พี่แฟนคลับอยู่ตรงนู้นคือเราเข้าใจนะเพราะบางทีมันเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วเราไปบังหน้าร้านเขาเราไปทำให้คนมันเดินไม่ได้อะไรเงี้ยใช่มันก็อาจจะยืนแม้มันอาจจะได้แค่ต้องเดินตลอดเวลาถ้าหยุดปุ๊บ
พี่กัดโดนปรับจริงๆนะ แต่ผมเป็นคนที่แบบสมมติถ้าแบบพี่ๆแบบแฟนคลับเรียกอะไรเงี้ยแล้วผมได้ยินผมรู้สึกว่าผมจะเมินไม่ได้ คือต้องคุย ผมจะปล่อยไปไม่ได้ใช่ผมก็จะต้องตอบเท่านั้นต้องตอบให้ครบอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าแบบเขามายืนรอเราตั้งนานอะไรเงี้ยแค่เราคุยกับแบบเขาแบบนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็เป็นถ้ามันได้นะเราก็จะทำให้ได้ครับแต่ถ้าเขาตอบว่าไม่ได้เราก็จะแบบขอโทษพี่แฟนคลับอะไรเงี้ยแบบเราต้องไปแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ ปกติเมาเรื่องอะไรกัน พี่แฟนคลับก็เขาก็จะถามมาแล้วเราก็จะยืนเมาส์อยู่อย่างนั้นครับผมแต่พี่ถามว่าผมชอบเมาส์ไหมแล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่เรื่องสมมุติเรามีเพื่อนคนหนึ่งแล้วเพื่อนแบบมาคุยเรื่องที่เราแบบอาจจะไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยเราก็จะพูดไม่ค่อยเยอะส่วนมากเราก็จะเป็นคนฟังแทนอะไรเป็นฟิลนั้นมากกว่าใช่ครับผมแล้วแต่ความชอบแต่ถ้าแบบเจอคนที่แบบชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็จะแบบโอ้ยาวอ่ะพี่เราก็จะแบบเมาส์แล้วรู้สึกว่าแบบเมาส์ไปเรื่อยๆจนแบบเราโดนตามแล้วอะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าแบบโอ๊ยเรายังอยากคุยกับเขาต่ออยู่เลยอะไรเงี้ยใช่ครับผมเวลาเราไปเมาส์กับพี่แฟนคลับเรารู้สึกว่าทุกครั้งแบบที่เราได้คุยกับพี่แฟนคลับเยอะอะไรเงี้ยแล้วเวลาเรากลับบ้านไปเราก็จะแบบรู้สึกแบบฟูลฟิลตลอดแล้วแบบว่าวันนั้นแบบโอ้ได้เล่นกับพี่ๆเยอะเลยได้คุยกับพี่ๆเยอะเลยอะไรเงี้ย พอพูดถึงสิ่งที่เหมือนว่าเมื่อกี้บอกว่าชอบเมาส์กับคนที่ชอบอะไรเหมือนกันด้วยอะไรเงี้ยก็คือจะโยงไปไฟล์มีอย่างทีสี่4ก็คือหนิงหนิง พี่อย่ารู้ก่อนสิ จริงเหรอฮะพี่ไหนพี่มีหรือเปล่า อยู่บ้านไม่ได้เอามา อ้าว นี่ฉันยังมี พี่ คลิป ไง ที่ไปคอนเสิร์ต แต่ผม หนิงหนิงมาอยู่เลย คลิปไหนกับพี่คนไหนล่าสุดเหรอ ใช่คอนล่าสุดไปเปล่าเนี่ย ผมไม่ได้ไปตอนนั้นผมอยู่ญี่ปุ่นครับพี่ อ๋อฉันไปมา นี่ไง คนสวยทำไมถึงชอบหนิงหนิงอ่ะ โอ้ยเมนหนิงๆเลยครับผมคือ number one ในใจ ตอนนั้นจำได้ว่าดูแอปหนึ่งแล้วกันเลื่อนผ่านไปแล้วก็เห็นเป็นคลิปที่เขาแบบเต้นบนเวทีแล้วแบบมันดูแบบเขาดูมีเสน่ห์จังเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็เข้าไปดูว่าแบบอุ๊ยใครอะไรเงี้ยโอ้ไปฟังปุ๊บเขาร้องเพลงเพราะอีก จริง แบบร้องเพลงเพราะมาก แล้วก็ไปตามฟังแบบในรายการนู่นนี่แบบก็รู้ว่าเขาเป็นคนแบบร่างเวลาแบบใช้ชีวิตประจำวันกับบนเวทีเขาดูแบบโอ้ยคนละอันนี้เลยแบบชีวิตประจำวันเขาดูแบบน่ารักจังเลยแบบเป็นเหมือนแบบเด็กเลยเหมือนเราเป็นลูกเป็นแบบเราก็แบบ โอ้ย เอ็นดูเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ เค ครั ย บ เห็นมีมหนิงหนิงอันนี้ปะ อันไหนฮะ ผมสีแดง ที่เหมือนแบบ น่าจะเคยเลย อย่างเงี้ยแปะ เคย ต้องเคย น่าจะเคยผมน่าจะดูหมดแล้วแหละ อัน ในรายการนั้นใช่ไหมที่มันเป็นโต๊ะเรียนมา เนี่ยเราก็ชอบเมาส์เห็นบ้าง นั่นแหละเอาถึงไหนแล้วครับพี่เพราะนั่นแหละครับเราก็เลยแบบชอบตั้งแต่นั้นมาก็ชอบแบบตามมาตลอดแบบเวลาแบบแอสปาออกเพลงอะไรมา แล้วก็ฟังทุกเพลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยไปเต้นตามบ้างแต่ผมเต้นไม่ค่อยเก่งใช่ หล่อเต้นตามด้วยเหรอ เต้นตามบ้างบางเพลงที่แบบท่ามันไม่ได้ยากเกินไปอะไรเงี้ยใช่แต่ส่วนมากแอสปาท่ายากหมดใช่ครับผมแล้วก็เต้นบ้างแบบเต้นได้แบบขยับมืออะไรเงี้ยแต่เต้นเป๊ะไม่ได้อยู่แล้วนั่นแหละครับก็ตามมาเรื่อยๆแบบเขาจัดคอนเขาเรียกว่าอะไรแบบเราก็ไปตามดูตลอดแบบเวลาไม่ว่าจะคอนที่ไหนก็เหมือนแบบพี่ๆแฟนคลับพี่ติดฝนเวลาตามดูเราอะไรเงี้ยเราก็ไปตามดูเหมือนกันครับผมก็ไปตามดูแบบเขาไปคอนประเทศนี้แล้วก็ไปเข้าไปส่องแท็กตลอดอะไรเงี้ยตั้งรูปหน้าจอโทรศัพท์นู่นนี่เคสอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แบบเนี่ยฮะก็มีการ์ดนี่ผมมีการ์ดแบบเป็นผมเคยนับถ้าจะไม่ผิดประมาณ250กว่าใบอะการ์ด เยอะนะเว้ย ใช่ครับแล้วก็ในห้องนอนผมมีแบบเป็นโซน เป็นโซนแบบ นิ่งๆเลย ใช่ครับผมแล้วก็นี่ไม่ได้มีแค่นิ่งๆก็มีแอสมาคนอื่นด้วยก็เป็นแบบ พี่หน้าพี่อะไร มีพี่หน้าน้องหนาวมาดามจือมีหมดครับผมใช่แล้วก็นั่นแหละฮะอัลบั้มอะไรก็มีเกือบทุกอันแบบตุ๊กตาหนิงๆอ่ะผมมี7ตัว ไอ้อ้วม เออก็มีแบบทุกคอลเลคชันเลยครับโดยเฉพาะไอ้อันม่วงๆอ่ะไอ้ม่วงๆผมมี7ตัวแล้วก็มีสีเหลืองแล้วก็มีสีขาวอย่างละตัวครับใช่ แต่คอนล่าสุดไม่ได้ไปเพราะว่าไปญี่ปุ่นกัน ใช่ติดไปญี่ปุ่นเนี่ยครับผมใช่ครับผมว่าพี่ๆแฟนคลับทุกคนน่าจะเข้าใจแหละว่าเวลาแบบเราเป็นแบบแฟนคลับใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบทำให้เราแบบมีกำลังใจในการแบบออกไปใช้ชีวิตแบบกำลังใจในการทำงานแบบแค่แบบเราแบบห้อยป้ายเขาแล้วเราแบบเห็นหน้าเขาอะไรเงี้ยมันก็แบบเหมือนแบบเติมพลังให้เราได้แล้วอะไรเงี้ยผมว่าแบบนั่นแหละพี่ๆน่าจะเข้าใจแบบเหตุผลที่ผมเอามาแขวนหรือแบบเหตุผลที่แบบผมมาตาม เพราะว่าแฟนคลับเราก็แขวนรูปเราไป
ใช่ใช่ผมเชื่อว่าพี่ๆน่าจะเข้าใจครับผม อยากรู้ว่าหนิงหนิงให้แรงบันดาลใจอะไรเฟิร์สบ้าง โอ้โห ทุกอย่างเลยครับผมหนึ่งเลยก็คือการร้องเพลงครับแน่นอนคือผมแบบเป็นคนที่แบบชอบร้องเพลงมากๆ แล้วแบบนิ่งๆเป็นคนที่แบบร้องเพลงเพราะมากแล้วร้องเพลงแล้วแบบดูมีเสน่ห์มากรู้สึกว่าแบบบุคลิกกับผมแบบคล้ายหนิงๆด้วยแบบแล้วสมมติเรานั่งดูอยู่ใช่ไหมแล้วก็จะแบบอุ้ยเหมือนกันเลย เราก็ชอบทำเราก็ชอบอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยหนิงๆเป็นคนที่แบบว่าชอบทำเสียงเล็กอะแบบสมมติ ผมก็ชอบทำเหมือนกันแบบใช่แล้วก็แบบสมมติแบบร้องเพลงจบปุ๊บแล้วก็จะแบบอยู่อย่างเงี้ยแบบมองหเพื่อนผมก็เป็นเหมือนกัน เด็ดก็เป็นเหมือนกัน ใช่แล้วแต่พอตอนร้องเพลงนี่คือแบบโอ้โหแบบมีเสน่ห์มากใช่ครับผมก็เป็นเหมือนกันตอนร้องเพลงผมแบบมั่นใจมากเลยพอแบบร้องจบเท่านั้นแหละปุ๊บใช่แบบแล้วก็เป็นคนแบบตลกเป็นคนแบบ ตลกจริงหนิงตลกมาก ใช่ครับผมแล้วก็ถึงไหนแล้วครับพี่ พอเหมือนว่าเราได้เห็นมุมมองเหมือนพอเราเป็นแฟนคลับของศิลปิน ครับ เราก็ได้เห็นมุมมองที่ศิลปินมองต่อเราเหมือนกันด้วยไหม น่ะเราก็เลยแบบเข้าใจพี่ๆแฟนคลับว่าแบบเวลาเขามาหาเราทีนึงแล้วการที่แบบแค่เราแบบเขาขอหัวใจแล้วเราทำให้อะมันแบบฟูลฟิลแค่ไหนอะแค่จริงๆแบบเวลาผมไปคอนใช่ไหมแบบแค่แบบผมถ่ายแล้วแบบผมตะโกนเรียก แล้วเขามองมาแค่นั้นมันก็แบบโอ้โหทำให้วันนั้นเราแบบรู้สึกแบบคอมพลีทมากๆแล้วอะใช่ แปลว่าสำหรับเฟิร์สก็คือคิดว่าศิลปินก็ช่วยทำให้วันที่ห่อเหี่ยวมันสดใสขึ้นมาได้ ถูกต้องครับ หนิงๆทำแบบนั้น ใช่ เลยเนาะโอเค ต่อมาอย่างสุดท้าย 5 me อย่างสุดท้าย 5 มีสิ่งที่ขาดไม่ได้เป็นการร้องเพลง ของทั้งคู่เนาะอันนี้ของทั้งคู่ ใช่ โอเค จริงๆคือชอบร้องเพลงกันมาตั้งแต่กี่ขวบคะเนี่ย ก็จะเมื่อ35 ปีที่แล้วมั้งครับ โอ้โห100 ปี 100 ปีที่แล้วยังเป็นชอบแบบเมื่อก่อนชอบแรปครับ100 ปีแล้ว 100 ปีมีแรปแล้วว้ายุคใหม่ ผมเล่นครับพี่ อ่ะต่อ ถ้าเป็นผมชอบมานานแล้วผมสมัยก่อนเวลาแบบ สมัยไหน นั่งรถสมัยเด็กๆ สมัยแบบนั่งรถอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเวลาขึ้นรถเงี้ยก็จะต้องแบบฟังเทปคาสเซ็ตในแบบในรถอย่างเงี้ยใช่ตลอดแบบชอบฟังเพลงแล้วก็ร้องตามใช่ครับนั่นแหละน่าจะตั้งแต่เด็กแล้วนะครับก็แบบชอบร้องเพลงมาเรื่อยๆแต่ว่าถึงช่วงซีดีผมยังจำได้เลยว่าเพลงแบบช่วงแรกๆที่ผมฟังคาราบาวด้วย ว้าว หนุ่มบ่าวสาวป่า ประมาณนั้นเลยแบบเปิดในห้องนอนนะแล้วผมก็นั่งดูตอนกลางวันใช่ แต่รู้เลยนะว่าฟังเทปคืออายุแบบเท่าไหร่ เราใกล้เก็บ เรา คือไอ้ที่มัน ใกล้กัน ที่มันเป็นม้วนๆที่มันมีอะไรออกมาปะ เป็นสลับ ซึ่งเฟิร์สไม่ทันเนาะ ผมทาน อ๋อยังทานอยู่ มันมีอะไรม้วนๆอยู่ข้างในปะแล้วผมดึงออกมา ใช่ ตอนนั้นอ่ะผมไม่แต่ผมไม่ทันฟังแต่ว่าที่บ้านผมมีแบบอยู่ในเก๊ะรถอะไรเงี้ยในเก๊ะในเก๊ะรถของคุณตาตอนนั้นแบบมีแล้วผมมาดึงไอ้นั้นออกมา มาเล่นเนาะ เอาออกมาเลยทำพังหมดทุกอันใช่ตอนนั้นสนมากครับ แต่ว่าช่วงนั้นผมก็จะเป็นแบบเปิดแผ่นซีดีแล้วใช่ครับส่วนมากก็จะเป็นแผ่นเป็นวิทยุอะไรเงี้ยใช่ แต่เฟิร์สเคยประกวดร้องเพลงมาก่อน อุ้ยพี่รู้ได้ยังไง ใช่ไหมล่ะฉันเคยดู จริงเหรอ จริงอันนี้จริงอยากให้เล่าแพชชั่นการร้องเพลงให้ฟังหน่อย ก็แพชชั่นการร้องเพลงก็คือ ด้วยความที่ผมชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงแบบเวลาแม่ไปส่งไปโรงเรียนอะไรเงี้ยแม่ก็จะเปิดเพลงตลอดเราก็ร้องทุกวันอะไรเงี้ยทำให้แบบเราตื่นเราอะไรเงี้ยแบบไปถึงโรงเรียนเราก็นั่งร้องเพลงกับเพื่อนนั่งเคาะโต๊ะร้องเพลงกับเพื่อนอะไรเงี้ยจนมันแบบมันชอบมันเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็รู้สึกว่าเราโดนชมบ่อยแล้วก็มันเหมือนทำให้เรามั่นใจมากขึ้นที่จะแบบร้องเพลงอะไรเงี้ยร้องในห้องน้ำทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็พอมีคนชมเยอะๆแล้วก็แบบเขาก็บอกแล้วว่าแบบลองไปประกวดอะไรอย่างนี้ดูสิแต่ว่าแบบโอ้นานมากกว่าผมจะกล้าประกวดนี่มีเพื่อนบอกตั้งแต่แบบตอนม.ต้นอะไรเงี้ยว่าแบบลองส่งดูอะไรเงี้ยแบบ The Voice Kids นู่นนี่อะไรอย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าจนสุดท้ายเรามากล้าก็ประมาณแบบเพื่อนบอกไปผ่านไปแบบประมาณ 3-4 ปีแล้วถึงจะส่งอะไรเงี้ยตอนนั้นส่งครั้งแรกน่าจะตอนม.3ส่ง The Voice ครับ แล้วตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยแบบเราสิ่งที่เราร้องไปมันเพราะจริงไหมเราแบบลองส่งไปก่อนนะครับส่งไปปุ๊บส่งมันเป็นออนไลน์ตอนนั้นไม่ผ่านใช่ครับผมแล้วก็ตอนนั้นก็ผิดหวังแล้วเราก็ไม่กล้าส่ง กล้าร้องอีก ไม่กล้าไม่กล้าร้องเราก็ร้องเล่นๆกับเพื่อนอย่างเงี้ยแต่แบบความมั่นใจเรามันก็ลดลงเลยตอนนั้นเราก็ไม่กล้าส่งอะไรอีกเลยครับจนโหผ่านมาน่าจะผ่านมาเกือบ10 ปีอะครับที่ผมแบบพ
ถึงจะกล้าส่งอีกก็คือตอน 2022 ส่งเดอะสตาร์แล้วตอนนั้นก็เข้ารอบครับตอนนั้นออนไลน์ก็เข้ารอบเสร็จปุ๊บมาออดิชั่นมันจะเป็นออดิชั่นแบบแบ่งตามภาคก่อนมาที่กรุงเทพเนี่ยนะแบ่งตามภาคตอนนั้นก็ได้เข้ารอบอีกใช่ครับผมแล้วก็เข้าอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นรอบที่แบบเจอกรรมการแล้วคือ2รอบแรกมันจะเป็นรอบที่แบบไม่มีใครเห็นก็จะมีคนเห็นก็จะมีแค่แบบกรรมการมีอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เป็นรอบแบบโอ้ก็เป็นหลักพันคนอะไรเงี้ยรอบที่เราได้เข้าไปก็คือน่าจะเหลืออีกไม่น่าจะถึง100 คนแล้วมั้งครับรอบนั้นเป็นรอบที่แบบไปร้องบนเวทีสดๆเลยให้แบบกรรมการฟังแล้วก็แบบให้เขายืนคอมเมนต์เราเลยแล้วก็มีกล้องแบบมีคนดูเต็มไปหมดตอนนั้นแบบน่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่แบบผมไปร้องเพลงต่อหน้าคนเยอะขนาดนี้ครับใช่แล้วก็ตอนนั้นคือเก่งมากๆสิ่งที่เราร้องมาเราเตรียมมามันไม่ใช่แบบนี้เลยหมายถึงแบบคือมันก็ร้องเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็จำได้นะแต่ว่าแบบมันจะมีท่อนมีแอดลิบมีอะไรนู่นนี่สุดท้ายไม่ทำเลยครับร้องเฉยๆ ใช่ครับแล้วก็แบบตอนนั้นผมแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไปแบบร้องเหมือนต้นฉบับอะไรเงี้ยแบบกลายเป็นว่าแบบเราไม่มีเอกลักษณ์ผิดหวังไหมผิดหวังอีกแล้วเหมือนเดิมครับผมผิดหวังแต่ว่าเราก็ไม่เลิกร้องเพลงครับเพราะว่าเราชอบไงเราผิดหวังแต่เราก็ดีนะ ก็พยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆตลอดเนี่ยนะครับก็ผิดหวังไปนู่นนี่ไปฝึกไปฟังเพลงไปฟังแบบโอ้โหเพลงใดๆมาก็ตอนนี้ก็เหมือนแบบหาเอกลักษณ์เจอแล้วอะไรเงี้ยแบบเสียงที่เป็นแบบที่ทุกคนฟังแล้วรู้ว่าจะเป็นเราอะไรเงี้ยก็แต่ว่าตอนนี้ก็แบบได้เดบิวต์แล้วครับผมดีมิวสิกครับผมก็ ทั้งคู่เลย จริงๆมันก็ต้องแบบขอบคุณทุกอย่างแบบ ผมยังครับ ยังแต่ว่าก็ร้องเพลงประกอบ ซีรีส์ อย่างพี่เติ้ลจริงๆเราก็คือแบบพัฒนาเรื่องนี้มายังไงบ้างตอนมัธยมครับคือจริงๆผมอยากมีวงดนตรีมากๆผมชอบร้องจนอยากมีวงดนตรีแต่ว่าตอนม.ต้นไม่ได้ทำเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้หลายตำแหน่งอะไรเงี้ยแล้วเราจะไปหาคนที่เล่นกีตาร์เป็นเบสเป็นกลองเป็นมาจากไหนจนเข้าม.ปลายอะไรเงี้ยเราก็แบบเพื่อนร่วมห้องเราอะไรเงี้ยเล่นดนตรีกันเป็นหมดเลยเราก็ชวนมาทำวงแล้วก็ได้ทำวงแต่ว่าช่วงแรกๆทำมันก็แบบคนนึงอาจจะได้เล่นไม่เก่งมากก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนได้มาแบบแข่งประกวดวงดนตรีจริงๆคือตอนม.6 ก็ตอนนั้นก็ได้ประกวดอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับนั่นแหละก็พยายามผมเป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้วด้วยเวลาฟังเพลงแต่ละเพลงมันก็จะมูดเพลงไม่เหมือนกันบางเพลงก็เศร้าบางเพลงก็ทำให้เรามีแพชชั่นบางเพลงก็ทำให้เราอยากเป็นศิลปินบางเพลงก็อยากให้เราทำให้เราเป็นแรปเปอร์คือเรารู้สึกว่าเพลงมีอิทธิพลกับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยชอบฟังเพลงเยอะมันก็จำมาจากวิธีการร้องของแต่ละคนมาแล้วก็มาใช้กับของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเพลงที่ปล่อยออกมาของทั้งคู่ที่ประกอบซีรีส์ก็คือพอมาก ขอบคุณครับผม แล้วพี่ฟังจริงๆนะ ไม่จริงเหรอขอบคุณครับฟินเลยประกอบซีรีส์ดูแบบที่เขาชอบตัดกันครับผม อยากรู้พอได้มาร้องเพลงแบบเพลงประกอบซีรีส์เนาะสนุกไหมสนุกนะตัวผมเองก็แบบได้มีเพลงสักทีใช่แล้วมันเป็นเพลงประกอบซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยเคยคิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งก็อยากมีเพลงแล้วแบบไปตามร้านสะดวกซื้อร้านอาหารแล้วมีคนเปิดเพลงเราอะไรเงี้ยเคยคิดอย่างนั้นเหมือนกันแล้วพอมีเพลงแล้วมันทำให้เราแบบเหมือนเราได้เติมเต็มความฝันอันนั้นอะไรเงี้ยเวลาไปไหนแล้วบางทีอยู่ดีก็ได้ยินคนเปิดเพลงบางทีผมไปข้างนอกเนี่ยแล้วก็เจอคนเลื่อน TikTok แล้วมีเพลงเราอย่างที่พี่บอกว่าตัดเอาไปใช้เพลง ก็แฮปปี้แล้วอะไรเงี้ยได้ยินเพลงเราจากคนอื่นอะไรเงี้ยครับผมคำถามว่าอะไรนะครับพี่ ไม่รู้ว่าพอได้มาร้องเพลงประกอบซีรีส์เป็นไงบ้างสนุกไหมก็สนุกครับผมจริงก่อนหน้านี้ผมแบบได้มีโอกาสร้องเพลงประกอบซีรีส์มาก่อนแล้วเพลงหนึ่งครับผมชื่อเพลงว่าเริ่มใหม่อีกครั้งตอนนั้นที่เราร้องคือซีรีส์แบบมันยังไม่ทันออนเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบไปศึกษาอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องนั้นเราไม่ได้เล่นเองใช่เราก็ไปศึกษาว่าแบบเรื่องราวมันมายังไงอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับผมก็ร้องออกมาแต่ว่าก็พยายามทำความเข้าใจกับเนื้อเพลงแล้วก็สื่อออกมาแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับตัวละครเป๊ะๆแต่ว่าพอมาเป็นเรื่องแบบเข็มจีราแล้วคือด้วยความที่เราเล่นเองด้วยแล้วเราแบบนี่ผมเป็นคนแบบเวลาร้องเพลงหรือฟังเพลงอะไรผมอินมากๆอยู่แล้วยิ่งเรื่องนี้มันเล่นเองด้วยแล้วมันแบบพอตอนร้องมันแบบนึกถึงแบบฉากที่เราไปเล่นฉากนู่นนี่โอ้โหมันกลายเป็นว่าแบบเหมือนตัวละครมันออกมาร้องช่วยเราร้องซึ่งทั้งคู่อยากจริงจังต่อในเส้นทางร้องเพลงกัน ครับผมเนาะมีแบบวางแผนกันยังไงบ้างไหมตอนนี้ยังไม่มีวางแผนแต่ว่าสิ่งที่อยากทำก็อยากออกเพลงด้วยกันอยากออกเป็นอัลบั้มเลยก็ได้ออกซิงเกิลด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นดูโออะไรเงี้ยดูโอใช่ครับผมโอเคครับผมครับผม ก็มีคอนเสิร์ตด้วยกันนี่ครับผมบัตรเกลี้ยง
ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงเข็มจีราเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเรื่องใหม่ด้วยเมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ ใช่ แข่ง ค กั รั บบ แฟ ผม น โอ้ เก่า ถูกต้องครับผม เออ ใช่ใช่ เล่าให้ฟังหน่อยเราจะได้เจอความสนุกอะไรในเรื่องใหม่ เรื่องใหม่คือมันเมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับมันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างฟีลกูดก็คือเริ่มจากน้องเล่นเป็นชอบคุณนะครับก็เล่นเป็น มีชื่อน่ารักเวอร์ ใช่ ขอบ เป็น คุ แบ ณ บ ใช่ครับ ทำ YouTube ช่องหนึ่งแต่ว่าเป็นเบื้องหลังแล้วเขาก็มีแฟนเก่าที่แบบอยู่หน้ากล้อง แล้วพอวันหนึงเลิกกันไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็คนที่อยู่หน้ากล้องก็เอาช่องไปเขาก็ไปบอกแฟนเก่าว่าแบบเดี๋ยวจะทำช่องใหม่แล้วทำให้ได้ดีกว่าด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะไปช่วยทำให้เขาแบบ success ในเรื่องนั้น เราไปสมัครเป็นตากล้อง โอ้ ใช่เป็นไปสมัครเป็นตากล้อง เพื่อทำให้เขาแบบทำตามความฝันได้สำเร็จอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเรื่องราวหลังจากนั้นจะเป็นยังไงเนี่ยต้องรอดูในซีรีส์ ซึ่งถ่ายกันไปยัง ยังครับใช่น่าจะปีหน้าก็ปีหน้าปีนี้เพราะว่านี้ถ่ายกุมภาเนาะปีนี้ถ้าโอกาสถ่ายทันก็อาจจะเป็นปีนี้ รอดูรอ ครับ รับชมโอเค แล้วอย่างเข็มจีราเราจริง ๆ สนุกมาตอนที่ท สนุกไหมสนุ มาก สนุก เนอะ มากสนุกมาก ำพอพี่ดูแล้วพี่แบบดีอ่ะ จริงเหรอ ฉันร้องไห้ฉากที่พวกแกแบบว่าอะไรนะ ลงน้ำอ่ะ อ๋อจริงเหรอ โอ้ โอ้ย เอ็นดู ขอบคุณครับ เอ็นดูมันเซิงสนุกมากแต่ก็เหนื่อยมากเหมือนกัน เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเพราะอาจจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยแล้วเราน่าจะบาลานซ์หลายๆอย่างไม่ทันเพราะบางทีมันถ่ายหลายวันติดกันอะไรเงี้ยบางทีมันจะต้องนอนให้เยอะขึ้นแต่เรายังเล่นโทรศัพท์อยู่ เพราะว่าเราติดโทรศัพท์ไง โทรศัพท์ โเค หรือว่า โเค ใช่ สนุกแบบด้วยความที่แบบพี่ๆในกองแบบสนิทกันหมดด้วยครับแต่ว่ามันอุปสรรคเยอะนิดนึงใช่ครับเพราะว่าเราถ่ายกันแบบโอ้โหข้ามปีเลยแบบเจอทุกฤดูฝนก็เจอซึ่งฤดูฝนนี่คือแบบสุดๆแล้วฮะถ้าพอฝนตกก็คือแบบโอ้โหกลายเป็นถ่ายไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ แต่มันก็ออกมาดีนะทุกคน ขอบคุณ ชื่นชม มากครับ แล้วเราปรบมือให้ตัวเองเร็ว เต็มที่มากซีรี เต็ม ส์ ที่เนอะ เต็มที่มาก สุดท้ายแล้วคิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะรักตัวเองได้ค่ะ ต้องมีปัจจัยอะไรบ้าง อื้อหือ คำถามยากมากครับพี่ ถ้าสำหรับตัวผมเองนะ ก็มาจากแบบคนอื่นด้วย การที่คนอื่นบอกให้เราแบบทำสิ่งที่เราอยากทำไปเลยอะไรเงี้ย มันก็คือการที่แบบมันทำให้เราแบบรักตัวเองมากขึ้นด้วย เพราะว่าเราฟังจากคนอื่นแสดงว่าคนอื่นก็มีปัจจัย อ๋อโอเค แปลว่าเหมือนเสียงเชียร์จากคนอื่นสำคัญเหมือนกัน สำคัญครับ บางคนอาจจะไม่ได้เข้มแข็งพอที่จะแบบรักตัวเองได้เลยแต่แบบถ้ามีคนอื่นช่วยก็จะดีขึ้น ใช่ใช่ใช่ครับผม อย่างเติ้ลล่ะมองไงนางงาม จริงผมว่ามันก็น่าจะเหมือนคำถามแรกที่ผมตอบไปว่าแบบจริงๆมันแค่ความสุขเล็กๆน้อยๆที่มันทำให้เรามีความสุขอย่างที่ผมบอกไปว่าแค่ได้ซ้อมกอล์ฟหรือได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักอะครับแล้วมันทำให้แบบทำตอนนั้นแล้วเราลืมหลายๆเรื่องที่มันอาจจะไม่ดีไปอะไรเงี้ยได้เลยอะไรเงี้ยมันก็ผมว่าแค่นั้นมันก็เป็นการรักตัวเองแล้วมันไม่สำหรับผมไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะว่าผมน่าจะเป็นคนที่ปล่อยวางอะไรหลายๆอย่างได้ง่ายอะไรเงี้ยแล้วพอได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักแล้วมันทำให้ตัวเองเฮลตี้มันทำให้เรามีความสุขขึ้น ต่อให้วันนั้นมันจะแย่แค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็กลับมารักตัวเองได้ด้วยการทำสิ่งที่เรารักอะไรเงี้ย ยิ่งเป็นวัยทำงานด้วยเนาะหมายถึงว่าเจอเรื่องแย่แค่ไหน ใช่ เดี๋ยววันรุ่งขึ้นก็ต้องไปทำงานแหละ ใช่สุดท้ายมันก็ต้องกลับไปทำเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเราหาอะไรสักอย่างมาทำให้เราแบบรู้สึกดีขึ้นได้ในตอนนั้น หรือแบบแค่นั้นก็โอเคแล้ว ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่รู้สึกดีคืออะไร ถ้าสำหรับผมตอนนี้เลยที่มันชัดๆเลยคือกินครับสมมุติเราแบบโอ้โหไม่มี energy หรือเราแบบว่าเจอเรื่องอะไรมาเรากินปุ๊บเราอารมณ์ดีขึ้นเลย ชอบกินอะไรเนี่ย ทุกอย่าง หลายอย่างเลยครับ แต่ส่วนตัวผมก็ชอบกินเยลลี่ เหมือนกัน โอ้ยจริงเหรอพี่ แต่แม่อุ้ยแม่พูดชื่อแบรนด์ไม่ได้ ทำไมครับ อย่างพี่เติ้ลก็คือตีกอล์ฟ แล้วผม ดูการ์ ตี ตูน กอล์ฟตีเทนนิสใช่ผมชอบออกกำลังกาย ดูการ์ตูนเรื่องอะไร ดูการ์ตูนเหรอถ้าช่วงนี้ผมดูไปเรื่อยแต่ว่าผมจะดูอย่างนี้คือผมดูช่วงเนี้ยดูเพื่อแค่ให้ตัวเองแบบได้ดูการ์ตูนแล้วดูหลับ ผมไม่เคยเข้าใจเนื้อเรื่องเลย ทุกวันเนี้ยผมดูการ์ตูนได้ประมาณไม่เกิน5 นาที แล้วก็ป๊อก แล้วก็บอก แต่ผมเป็นเหมือนพี่เติ้ลเลย แต่ผมปิดนะ ก็คือผมใส่หูฟังนอนไม่ได้ ผมต้องแบบถอดหูฟังปิด แล้วก็ เสียบชาร์จโทรศัพท์หลับ เหมือนกล่อม เหมือนกล่อม โอเค ไม่รู้เรื่องนะ โอเค โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค ฝากผลงานหน่อยจ้า ครับผมก็ปีนี้นะครับก็ขอฝากเข็มยาวต้องรอด Special EP ครับผมซึ่งเดี๋ยวทุกคนก็ไม่นานน่าจะได้ดูครับ แล้วก็เมื่อผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่าก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งของพวกเราที่เราเป็นเมนโรสนุกแน่นอนเป็นอีกฟิลหนึ่งเลย อีกคนละมูดจากเข็มจีราเลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับเราก็ขอฝากทุกผลงานเลยไม่ว่าปีนี้เราจะมีเพลงอะไรก็ตามออกมาแล้วใจจริงๆอะผมอยากมีคอนเสิร์ตมากเดี๋ยวผมขอไปคุยกับพี่อ๊อฟกัน เฮ้ยฝากผลงานของพี่ๆทุกคนในค่ายเลยก็แล้วกันครับผมในดูมันดิทีวีครับผมไปติดตามได้เลยครับผม โอเคแฮปปี้วาเลนไทน์ค่ะทุกท่าน ครับผม เทปหน้าจะเป็นใครก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามเติ้ลเฟิร์สวันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับผ ขอบ ม คุณนะ ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณครับผม โอ้ยพี่อยากขโมยของผมไป โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ